center of the contest ลงกันโผ for this afternoon or this evening. Thank you for coming to join in these activities again this year. ก็พอหันไปเห็นฝรั่งน้องกล้วยพี่ก็เข้าใจเราเลย ใช่เป็นห่วง ใจ เป็นห่ว เรา ง นะ ว่าเดี๋ยวจะไม่รู้ แล้วพี่น้องไว้ไร้เรา ค่ะก็ต้องบอก มีประกวดนักร้องด้วยเหรอคะตอนนี้ ครับ มีนักร้องด้วย จะไม่หยุดประกวดถ้ายังไม่เจอผู้ปกครองครับ ลูกไม่ต้องร้องค่ะไม่ต้องร้อง เด็กหลงครับเด็กหลงน้องเบียร์ครับ ค่ะ ชื่อว่าน้องเบียร์ครับน้องเบียร์ใครเป็นผู้ปกครอง